สวัสดีครับพบกับผมช่องกนกวันแท็กเตอร์นะครับวันนี้พาพี่น้องFCทุกท่านมาดูแคท 320D นะครับทำโคกหนองนานะครับขุดโคกหนองนานะครับถือว่าเร็วเรื่องเหมือนกันนะครับความเร็วแกน่าจะเสียนะครับเห็นเปิดประตูขับนะครับบ่อนี้น่าจะเป็นตาน้ำนะครับถือว่าเร็วจัดครับเร็วจัดกุ้งกีน่าจะไม่ใช่ของเขานะครับดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ